ดอกไม้มักเป็นตัวแทนของการแสดงความยินดีเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักอันบริสุทธิ์ดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์แข่งกันผลิบานตามธรรมชาติหรืออาจจะมีการเพาะเลี้ยงเพื่อนำมาขายในร้านขายดอกไม้แต่ยังมีดอกไม้บางสายพันธุ์ที่เลือกจะผลิบานในสภาพแวดล้อมเฉพาะตัวในบางพื้นที่เท่านั้นนั่นทำให้พวกมันกลายเป็นดอกไม้หายากรวมทั้งยังเป็นที่หมายปองในหมู่นักสะสมและอาจจำเป็นต้องได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายด้วยคลิปนี้อับดุลทูบได้รวบรวมดอกไม้หายาก10ชนิดอันมีเอกลักษณ์โดดเด่นที่แตกต่างกันทั้งถิ่นกำเนิดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการแย้มกลีบดอกเพื่อทักทายและที่มาของชื่อที่ไม่เหมือนใครครับ 1. ดอกบุกยักษ์ดอกบุกยักษ์หรือ crop flower มีถิ่นกำเนิดบนภูเขาในป่าฝนเขตร้อนของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียเท่านั้นแต่ละต้นจะออกดอกเพียง1ครั้งใน5ปีเนื่องจากเป็นดอกไม้ที่มีขนาดใหญ่จำเป็นต้องสะสมพลังงานเป็นจำนวนมากเพื่อใช้ในการเบ่งบานและช่วงเวลาของการเบ่งบานจะมีเพียง2วันเท่านั้นก่อนที่ดอกและกาบใบจะเหี่ยวเฉาแล้วหลุดร่วงไปกลิ่นของดอกบุกยักษ์ถูกขนานนามว่าฉุนและเหม็นเน่าคล้ายซากสัตว์เน่าเปื่อยจึงเป็นที่มาของชื่อ crop flower หรือดอกไม้ซากศพและด้วยกลิ่นอันรุนแรงนี้เองเป็นสิ่งดึงดูดให้แมลงบินมาเพื่อผสมเกสรดอกไม้ได้มากยิ่งขึ้นดอกบุกยักษ์เป็นช่อดอกที่ไม่มีกิ่งก้านแผ่ขยายเป็นการรวมตัวของดอกไม้เล็กๆหลายร้อยดอกตามฐานของช่อดอกแบบช่อกระจะที่เป็นส่วนของทรงกลวยตรงใจกลางของดอกและห่อหุ้มด้วยกาบที่จะเผยให้เห็นสีแดงสดเมื่อถึงเวลาผลิบานส่วนพฤกษศาสตร์หรือ Conservatory of Flower and Gardens ของ Golden Gate Park ในสหรัฐเป็นแหล่งรวบรวมพืชหายากหลายชนิดเอาไว้รวมถึงดอกบุกยักษ์โดยทางสวนได้มีการถ่ายทอดสดให้เห็นถึงการบานสะพรั่งของดอกไม้หายากนี้มีผู้ชมการถ่ายทอดสดและเดินทางมาดูด้วยตนเองเป็นจำนวนมากนับเป็นการสังเกตการธรรมชาติที่หาชมได้ยากในช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น 2. ดอกดองดึงเฟรมลิลลี่เป็นพืชเถาวัลย์ล้มลุกที่พบในเขตร้อนชื้นอย่างทวีปเอเชียและทางตอนใต้ของแอฟริกาโดยสีของเฟรมลิลลี่นั้นมีตั้งแต่สีชมพูไปจนถึงสีแดงสดหรือสีเหลืองไปจนถึงสีส้มสดใสที่แม้จะดูสวยงามแต่ทว่ามีพิษรุนแรงที่หากสัมผัสจะทำให้เกิดการระคายเคืองผิวหนังรวมทั้งหากมีสัตว์มากินในปริมาณที่มากพอก็อาจจะทำให้มันตายได้แต่ถ้าหากใช้ด้วยความระมัดระวังจากผู้เชี่ยวชาญดอกเฟรมลิลลี่นั้นมีสรรพคุณทางยาที่น่าทึ่งอย่างเช่นการแพทย์อายุรเวชแพทย์แผนโบราณของอินเดียนำมาใช้ในการขจัดสารพิษออกจากร่างกายเป็นการบำบัดเพื่อส่งเสริมสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีด้วยการใช้พืชสมุนไพรเฟรมลิลลี่ยังได้รับคัดเลือกให้เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศซิมบับเวเนื่องจากดอกไม้แสนสวยนี้จะออกดอกเมื่อฤดูฝนมาถึงทำให้เฟรมลิลลี่เป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่ที่ช่วยย้ำเตือนในทุกๆปีว่าความแห้งแล้งได้สิ้นสุดลงแล้ว 3. ดอกบัวผุดดอกบัวผุดหรือรัฟเฟเซียอาโนดีเป็นดอกไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกโดยดอกไม้หายากนี้พบได้ในป่าฝนดิบชื้นของประเทศอินโดนีเซียและยังพบได้ที่อุทยานห้วยยางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในประเทศไทยด้วยโดยเมื่อดอกบัวผุดผลิบานเต็มที่อาจจะมีขนาดของดอกใหญ่เกือบ1เมตรและหนักเกือบ7กิโลกรัมดอกบัวผุดถูกจัดว่าเป็นพืชปรสิตเนื่องจากไม่มีรากใบหรือลำต้นโดยมันจะเจริญเติบโตอยู่บนพืชชนิดอื่นรับน้ำและสารอาหารโดยที่ตัวเองไม่ต้องสังเคราะห์แสงซึ่งดอกไม้หายากนี้จะสังเกตเห็นได้ยากเนื่องจากดอกตูมจะต้องใช้เวลาหลายเดือนในการเจริญเติบโตกว่าจะบานสะพรั่งอวดโฉมความงดงามสีแดงอมส้มที่มีลวดลายดูแปลกตาเมื่อดอกบัวผุดผลิบานมันจะส่งกลิ่นเหม็นน่าขนลุกและผลิตละอองเรนูที่มีความเหนียวหนืดจำนวนมากออกมาเพื่อล่อให้แมลงมาผสมเกสรแบบไม่อาศัยเพศ 4. รองเท้านารี Lady Slipper Orchid หรือที่รู้จักกันในชื่อรองเท้านารีเนื่องจากกลีบดอกของมันหรือที่เรียกว่ากระเป๋านั้นมีรูปร่างคล้ายกับรองเท้าผู้หญิงและรองเท้าไม้ของชาวเนเธอร์แลนด์ซึ่งกล้วยไม้รองเท้านารีจะมีสีสันที่แตกต่างกันออกไปตามความหลากหลายของสายพันธุ์ดอกไม้หายากชนิดนี้สามารถพบได้ทั้งในแถบอเมริกาเหนือยุโรปและเอเชียโดยในบางพื้นที่อย่างเช่นรัฐแมสซาชูเซตส์กล้วยไม้นารีคือพืชที่ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายเพราะใช้เวลาในการออกดอกหลายปีและเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อีกทั้งกล้วยไม้รองเท้านารีจะเจริญเติบโตได้เฉพาะในธรรมชาติ
เพราะต้องอาศัยเชื้อราในดินดังนั้นจึงไม่สามารถเพาะพันธุ์ดอกไม้หายากชนิดนี้ได้ในเชิงพาณิชย์หากไม่ใช่การขุดมาจากธรรมชาติ 5. ดอกพวงหยกเจดไวน์หรือดอกพวงหยกเป็นพืชไม้เลื้อยที่มีช่อดอกห้อยระยะหายากใบมีสีเขียวเข้มช่อดอกจะออกตามซอกใบมีรูปร่างคล้ายกรงเล็บมีสีคล้ายกับสีเขียวของหยกอันสว่างไสวซึ่งระยะของช่อดอกพวงหยกนั้นสามารถยาวได้ถึง90เซนติเมตรด้วยจำนวนดอกราว75ดอกใน1ช่อกลีบเลี้ยงดอกไม้หายากชนิดนี้เจริญเติบโตเฉพาะในป่าฝนเขตร้อนของฟิลิปปินส์เท่านั้นและโดยปกติแล้วดอกไม้ทั่วไปมักจะมีแมลงมาช่วยผสมเกสรในเวลากลางวันแต่สำหรับดอกพวงหยกผู้ที่ทำหน้าที่นี้คือค้างคาวเนื่องจากช่อดอกมีสีที่สว่างไสวโดดเด่นแม้ในยามค่ำคืนปัจจุบันดอกพวงหยกอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติเนื่องจากถูกคุกคามจากการตัดไม้ทำลายป่าเกิดการเสื่อมโทรมของธรรมชาติซึ่งไม่เพียงแต่ต้นดอกพวงหยกเท่านั้นที่ประสบปัญหาแต่กับพืชหายากชนิดอื่นๆในป่าฝนของฟิลิปปินส์ก็กำลังลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน 6. กล้วยไม้ผีโกสต์ออร์คิดหรือกล้วยไม้ผีเป็นดอกไม้หายากที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาประเทศคิวบาและในประเทศบาฮามัสเป็นกล้วยไม้กาฝากเนื่องจากไม่มีใบเป็นพืชที่ต้องการน้ำบริสุทธิ์ตามธรรมชาติเช่นน้ำฝนหรือน้ำกลั่นต้องการแสงแดดในทิศตะวันออกอุณหภูมิที่เฉพาะตัวรวมทั้งสิ่งแวดล้อมที่มีความชื้นสูงดอกกล้วยไม้ผีจะบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมคล้ายแอปเปิลในตอนเช้าตรู่ครั้งละ 1-10 ดอกดอกสีขาวบริสุทธิ์มีกลีบดอกด้านล่าง2เส้นที่โค้งสวยงามทำให้กล้วยไม้หายากนี้สวยโดดเด่นไม่เหมือนใครท่ามกลางป่าใหญ่ซึ่งรากของมันจะซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ได้อย่างแนบเนียนจนดูเหมือนกับว่ากำลังลอยอยู่กลางอากาศเป็นที่มาของชื่อกล้วยไม้ผีกล้วยไม้หายากชนิดนี้ใกล้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติอีกทั้งการเพาะปลูกก็ยากลำบากเพราะมีเงื่อนไขในการเติบโตที่เฉพาะเจาะจงซึ่งกล้วยไม้ผีได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายในรัฐฟลอริดาห้ามนำออกมาจากป่าเพื่ออนุรักษ์ไว้อีกทั้งพืชที่นำออกมาจากป่าก็มักจะตายลงในเวลาไม่ถึงปี 7. ดอกดาวกระจายช็อกโกแลตคอสมอสเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งในสายพันธุ์ดอกดาวกระจายมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเม็กซิโกเคยถูกรายงานว่าสูญพันธุ์ไปแล้วจากธรรมชาติแต่ทว่าก็ถูกพบอีกครั้งในธรรมชาติในเวลาต่อมาช็อกโกแลตคอสมอสสีแดงเข้มมนที่ดูทรงพลังต่างจากดอกคอสมอสในสายพันธุ์อื่นที่จะมีสีสันสดใสรวมทั้งมันยังมีกลิ่นหอมนุ่มละมุนคล้ายกับกลิ่นช็อกโกแลตอันเป็นที่มาของชื่อดอกที่อุดมสมบูรณ์จะมีความกว้างประมาณ2นิ้วในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเช่นแสงแดดจัดตลอดทั้งวันจะยิ่งทำให้ช็อกโกแลตคอสมอสออกดอกเป็นจำนวนมากซึ่งตอนนี้กำลังได้รับการเพาะพันธุ์อย่างแพร่หลายเพราะความน่าหลงใหลที่ไม่เหมือนใคร 8. ดอกยิบราลตาร์แคมเปียนเคยถูกรายงานว่าสูญพันธุ์จากธรรมชาติไปแล้วในปี 1992 แต่ทว่าถูกพบอีกครั้งในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติยิบราลตาร์ดินแดนที่อยู่ในการคุ้มครองของอังกฤษยิบราลตาร์แคมเปียนเป็นต้นไม้ยืนต้นสูงประมาณ40เซนติเมตรดอกสีขาวอมชมพูไปจนถึงสีม่วงอ่อนเป็นดอกไม้ที่ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายของยิบราลตาร์ตั้งแต่ปี 1991 เนื่องจากเป็นดอกไม้หายากพวกมันต้องการสภาพแวดล้อมที่เฉพาะตัวในการเจริญเติบโตอย่างบนภูเขาสูงโดยในปัจจุบันได้มีการนำตัวอย่างของยิบราลตาร์แคมเปียนมาปลูกที่สวนพฤกษศาสตร์หลวงเมืองคิวณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษหรือที่รู้จักกันในชื่อสวนคิวที่มีหอพันไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเป็นแหล่งสะสมต้นไม้จากทั่วโลกมากที่สุดแห่งหนึ่งอีกด้วย 9. ดอกแฟรงคลิเนียFranklin Tree Flower หรือ The Lost Camellia เป็นดอกไม้ที่เคยสูญหายไปจากป่าและไม่เคยมีใครพบเห็นมันอีกจนกระทั่งถูกพบเจออีกครั้งโดยนักพฤกษศาสตร์ที่ลุ่มแม่น้ำรัฐจอร์เจียจึงทำให้เคยถูกขนานนามว่าเป็นดอกไม้ที่หายากที่สุดในโลก Franklin Tree Flower เป็นดอกไม้ที่มีขนาดใหญ่มีสีขาวราวหิมะโดยมีเกสรสีเหลืองทองอยู่ใจกลางและมีกลิ่นหอมน่าหลงไหลมีหน้าตาคล้ายกับดอกแมกโนเลียที่กำลังเบ่งบานในฤดูใบไม้ร่วงส่วนใบมีสีเขียวเข้มและจะเปลี่ยนเป็นสีแดงส้มหรือชมพูในฤดูใบไม้ร่วงปัจจุบันมีการฟื้นฟูให้ดอกไม้หายากชนิดนี้โดยการปลูกไว้ตามธรรมชาติใกล้ๆกับแหล่งถิ่นกำเนิดของมันเพื่อให้สามารถเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม
ซึ่งแฟรงคลินทรีฟลาวเวอร์ได้ถูกคัดเลือกให้เป็นดอกไม้บนตราประทับประจำภาคใต้ของประเทศอีกด้วย 10. ดอก Middle Mist Red Middle Mist Red เป็นดอกไม้ที่หายากที่สุดในโลกและมีราคาแพงที่สุดในโลกเช่นเดียวกันซึ่งถึงแม้ชื่อของมันจะมีคำว่าสีแดงแต่ทว่าดอกจริงนั้นมีสีชมพูเข้มแสนหวานกลีบดอกซ้อนทับกันอย่างน่าหลงไหลโดยนักพฤกษศาสตร์ระบุว่าเป็นดอกไม้ในสกุลเดียวกับดอกคาเมเลียแต่ไม่สามารถระบุสายพันธุ์ที่ชัดเจนได้จนกระทั่งผ่านไป3ปีนักวิจัยจึงประสบความสำเร็จในการระบุตัวตนของ Middle Mist Red ได้ปัจจุบันจุดที่จะพบดอกไม้นี้มีเพียง2แห่งบนโลกเท่านั้นคือที่ Treaty House ที่ประเทศนิวซีแลนด์ที่ซึ่งเป็นสถานที่ในการลงนามปฏิญญาอิสรภาพของนิวซีแลนด์ในปี 1835 ซึ่งปัจจุบันเป็นเขตสงวนแห่งชาติและอีกสถานที่หนึ่งคือเรือนกระจกในคฤหาสน์หรู Chiswick House and Gardens ณ ประเทศอังกฤษ Middle Mist Red มีสรรพคุณที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากมายเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ตามธรรมชาติเพื่อความชุ่มชื้นของผิวมีส่วนผสมของคอลลาเจนที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้ออีกทั้งช่วยให้เส้นผมดูเงางามแข็งแรงอีกด้วย